ของรถกับพี่โฮมนะคะนี่เลยพี่โฮมค่ะทำไมถึงเลือกฟอร์รุ่งเรืองออโต้อะคะก็มีคนแนะนำมาว่าคุณภาพดีไม่ ราคาก็ทำเองแล้วก็ทำเรื่องง่ายด้วย เรื่องบริการเป็นยังไงบ้างคะ บริการก็ดีครับก็โอเคดีก็มี มีแล้วประทับใจไหมคะเจ้าของรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคของรถสวยดี แล้วทำไมถึงเลือกเป็นแบบเนี้ยคะ ก็ชอบโตโยต้า พี่โฮมเป็นคนชอบเลย ก็จะมี2รุ่นที่เลือกก็จะมีโตโยต้าอย่างที่ไม่ใช่ถูกนะครับว่าโตโยต้าก็ไม่ต้องหวังเลยนะครับ คันนี้ก็เลยถูกใจมีบางคันที่ไม่ต้องจ่ายค่ามัดจำนะคะก็ยังไงก็สามารถมาเลือกได้เลยนะคะที่ฟอร์รุ่งเรืองค่ะมีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะรถของพี่โฮมสวยมา